大家好，从缅甸大地震到现在啊，已经过去3周了啊。这里边呢发生过泰国的一个在建审计署大楼倒塌的事件。那我们在过去啊做过10来期关于这个建筑倒塌的相关的介绍。那现在呢又有了新的视频，这个泰国的电视台啊又播放了这里边涉及到的很复杂的腐败细节，包括冒用签名。我们看一下视频的详细情况。28 มีนาคมค่ะจากนั้นอะไรมันก็โอ้โหตามมาเยอะแยะไปหมดนะภายใต้ซากอาคารที่ยังพังถล่มแล้วก็ค้นหาผู้สูญหายอยู่ค่ะเสียชีวิตไปที่เจอศพก็40 กว่าแล้วนะฮะแบบแปลนต่างๆเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะชาวเวอร์ที่อาบน้ำนะครับนี่วันนี้ล่าสุดทาง DSI แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับวันนี้มันมีเรื่องของวิศวกรที่คุมงานมาด้วยนะค่ะคือวิศวกรที่คุมงานเนี่ยก่อนหน้านี้ออกมาแจ้งความแล้วบอกถูกปลอมลายเซ็นใช่ไหมชื่อคุณสมเกียรติค่ะแต่วันนี้มีชื่อของวิศวกรที่เป็นผู้ออกแบบตึกสตง.นะฮะปรากฏว่าเขาไปดูชื่อเนี่ยแล้วก็อายุ85 ปีแล้วนะฮะเจ้าตัวเนี่ยถูกสอบถามไปบอกไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยนี่ไม่ได้ออกแบบตึกมา20 กว่าปีแล้วน้องมินขวามือนั่นคือแบบตึกนะฮะถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่วันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะเปิดเผยกับนักข่าวนะครับหลังได้ข้อมูลจากทางคุณสมเกียรติชูแสงสุขประธานคลินิกช่างวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ถูกแอบอ้างชื่อแล้วก็ปลอมลายเซ็นเป็นผู้ควบคุมงานกิจการร่วมค้า PKW นะฮะว่าปกติงานราชการจะสร้างอะไรเนี่ยราชการจะต้องส่งไปกรมโยธาธิการและผังเมืองหรือว่ากรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบแต่ในกรณีตึกสตง.หน่วยงานราชการไม่ได้เป็นผู้ออกแบบนะฮะเพราะสตง.ต้องการแปลนภายใน180 วันจึงเป็นสิทธิที่หน่วยงานที่จะสร้างสามารถไปจ้างวิศวกรมาออกแบบได้และพบว่ารายชื่อผู้ออกแบบที่เซ็นชื่อเอาไว้เนี่ยเป็นวิศวกรที่มีอายุถึง85 ปีนะฮะจากข้อมูลพบว่าวิศวกรคนนี้นะครับชื่อนายพิมลเจริญยิ่งเกิด3 ตุลาคมพศ2482ถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยอายุ85นะครับภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีทางสื่อก็มีการสอบถามไปยังคุณพิมลนะฮะซึ่งทางคุณพิมลเนี่ยบอกว่าปัจจุบันนะฮะเป็นวิศวกรของบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัดที่มีชื่อบริษัทเป็นผู้รับผิดชอบงานออกแบบอาคารสตง.ค่ะก่อนหน้านี้เขาบอกมันมีบริษัทอยู่7 บริษัทใช่ไหมค่ะออกแบบ2ใช่ไหมก่อสร้างอีกกิจการร่วมค้าอีก2แล้วก็มีบริษัทควบคุมงานอีกใช่ไหมฮะนี่ฮะคือทางคุณพิมลเนี่ยบอกว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับงานนี้เลยนะฮะให้ไปสอบถามจากบริษัทพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ออกแบบด้วยไม่รู้ว่าลายเซ็นเนี่ยไปปรากฏในแบบก่อสร้างได้ยังไงและไม่ได้ออกแบบมานาน20 กว่าปีแล้วอยู่ๆก็มีชื่อและลายเซ็นเหรอคะเราตรวจสอบไปพบว่าคุณพิมลเนี่ยนะฮะนายพิมลเจริญยิ่งเนี่ยเป็นวิศวกรโยธาระดับวุฒิวิศวกรนะฮะได้รับใบอนุญาตตั้งแต่12 พฤศจิกายน 2527นะฮะเป็นใบอนุญาตแบบตลอดชีพด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อว่าแล้วตกลงเขาไม่ได้ออกแบบจริงๆใช่ไหมและถ้าไม่ได้ออกแบบก่อสร้างอาคารสตง.เนี่ยแล้วมีชื่อเป็นผู้ออกแบบได้ยังไงทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ลงพื้นที่ตึกสตง.ถล่มเนี่ยนะฮะพร้อมกับทาง DSI ด้วยนะครับอธิบดี DSI ก็ไปด้วยนะฮะพันเอกยุทธนาแพรดำนะครับแล้วก็รองผู้ว่ากทม.ด้วยวันนี้ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับคือทาง DSI เนี่ยเขาต้องขยายผลเรื่องคดีนอมินีนะฮะเรื่องสัญญาก่อสร้างเรื่องหัวประมูลอะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะดูว่ามีความผิดปกติอะไรยังไงหรือไม่นะครับรวมถึงประเด็นการปลอมแปลงลายเซ็นของวิศวกรในการควบคุมงานก็คือในส่วนของคุณสมเกียรติชูแสงสุขค่ะซึ่งตรงนี้ DSI รับเป็นคดีพิเศษแต่มันมีงอกออกมาอีกงอกออกมาก็คือผู้ออกแบบเป็นวิศวกรอายุ85บอกไม่รู้เรื่องเหมือนกันไม่ได้ออกแบบมา20 ปีแล้วอ่ะตายแล้วนะฮะ
ประเด็นที่ต้องดูเพิ่มเติมนะครับทางกระทรวงยุติธรรมและ DSI บอกว่าตึกสตงเนี่ยตอนนี้มีอยู่4สัญญา1ก็คือสัญญาการจ้างออกแบบเพราะกรมโยธาธิการและกรมผังเมืองไม่ได้เป็นผู้ออกแบบปกติเนี่ยหน่วยงานราชการจะออกแบบต้องให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองหรือว่ากรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบให้แต่สตงก็บอกเขาต้องการภายใน180 วันเลยไปจ้างนะฮะได้เห็นว่าตอนขั้นตอนการจ้างออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีการตรวจสอบที่ว่าเข้าเรื่องคณะกรรมการทุจริตอะไรพวกนั้นด้วยถูกไหมคะที่ทำกับทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยใช่คือออกแบบอะไรเสร็จไปแล้วทางฝั่งองค์การต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาตอนที่จะเริ่มก่อสร้างแล้วตอนนี้งานงอกเลยเพราะคุณวิมลที่มีชื่อเป็นวิศวกรผู้ออกแบบอายุ85บอกผมไม่ได้ออกแบบมา20 ปีแล้วเอาละสิ2ก็คือสัญญาการควบคุมงานเนี่ยตรงนี้ที่คุณสมเกียรติถูกปลอมลายเซ็นค่ะ3สัญญาการเปลี่ยนแบบที่เดี๋ยวต้องไปดูใครเป็นคนเปลี่ยนแบบเพราะเขาบอกเปลี่ยนแบบตรงปล่องลิฟต์แล้วก็สัญญาการก่อสร้างตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจการร่วมค้าอิตาเลียนไทยกับไชน่าเรลเวย์นะฮะทาง DSI กับรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยฮะทาง DSI จะไปดูตรงนี้นะครับวันนี้คนให้การเราต้องรับฟังทุกชนิดเขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐานแต่รวบรวมแล้วจะต้องมาพิสูจน์ถึงแม้เราจะเชื่อเขาเราก็ต้องพิสูจน์ซึ่งลายมือก็เป็นลายมือต้องใช้ลายมือในอดีตด้วยลายมือปัจจุบันด้วยแล้วก็ลายมือของกลางนะอันนี้เราจะมีหน่วยงานที่มาช่วยกันทำงานและทุกหน่วยงานก็จะเป็นอิสระเป็นวิชาการนะครับกี่วันครับท่านจะรู้ผลขั้นตอนการตรวจลายมือไม่ทราบแต่ว่าคงไม่เกินสักสัปดาห์2 สัปดาห์นะอันนี้คือฝั่งของเรื่องออกแบบใช่ไหมคะครับส่วนทางฝั่งของผู้ควบคุมงานก่อสร้างอันนี้ก็เป็นกิจการร่วมค้า PKW นะคะเป็น3บริษัทค่ะคือ PN Synchronize จำกัดทุนจดทะเบียนอยู่ที่8 ล้านบาทบริษัทวอลและสหายคอนซัลแทนต์จำกัดทุนจดทะเบียน4 ล้านบาทและบริษัท KP Consultant and Management จำกัดทุนจดทะเบียน2 ล้านบาท3บริษัทนะคะ PKW บอมอภิวัตรผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่บริษัทวอลและสหายคอนซัลแทนต์จำกัดที่อยู่ในซอยรามคำแหง18นะคะบริษัทปิดค่ะก็ช่วงสงกรานต์ก็ไม่แปลกเขาบอกบริษัทปิดช่วงสงกรานต์นะคะปกติแล้วบริษัทนี้เนี่ยจะมีพนักงานอยู่ประมาณสัก30 คนได้ KP Consultant and Management ที่อยู่เขตมีนบุรีก็แจ้งประกอบธุรกิจการก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยเอาไว้เมื่อ30 เมษายน 67ก็คือปีที่แล้ววันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะคะซึ่งด้านหน้าบริษัทเนี่ยเขาเป็นโฮมออฟฟิศให้เช่ามีรถยนต์สีน้ำเงินจอดอยู่หน้าตึก1 คันแต่ไม่มีพนักงานเลยก็ปิดสงกรานต์นั่นแหละค่ะคาดว่าน่าจะกลับมาทำงานกันสัก17 เมษายนครับส่วนที่สำนักงานวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างตึกสตงในหมู่บ้านที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่ตั้งบริษัท PN Synchronize จำกัดสภาพเขาใช้คำว่ารกร้างค่ะชาวบ้านบอกว่าไม่มีคนอยู่มานาน9 เดือนแล้วแต่มีข้อมูลว่าพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อเนี่ยเขาออกหมายเรียกเจ้าของบ้านมันก็ดูมีอะไรแปลกๆอยู่นะทีนี้มันก็มีอันนี้ประเด็นเรื่องของการตรวจสอบเรื่องการทำงานนะมีอีก1 ประเด็นงอกมาอีกค่ะอะไรฮะก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะฝักบัวเก้าอี้พรมโต๊ะอะไรต่างๆฝักบัวอยู่ในที่แปลกๆก็หลายที่ใช่ไหมพี่อยู่ในห้องทานข้าวใช่ไหมฝักบัวไปอยู่อะไรตรงนั้นก็ไม่แน่ใจแอดมินเพจ Facebook CSILA โพสต์ข้อมูลอีกว่านี่สตงเขามีโรงหนังส่วนตัว200 ที่นั่งด้วยหรอคือเขามีภาพจากแบบก่อสร้าง3 มิติที่แสดงให้เห็นว่าในอาคารแห่งใหม่ของสตงเนี่ยมันมีห้องที่คล้ายใช้คำว่าคล้ายนะนี่เหมือนห้องเธียเตอร์คล้ายโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่พร้อมเก้าอี้เรียงแถวคำถามก็คือว่าอันนี้งบประมาณเพื่อประชาชนหรือเพื่อความสบายของผู้มีอำนาจนะหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบความโปร่งใสของรัฐแต่กลับมีความฟุ่มเฟือยซ่อนอยู่ในงบของตัวเองหรอเป็นการตั้งคำถามหรืออาจจะเป็นพวกห้องประชุมมีโปรเจคเตอร์ยักษ์ก็การแสดงจัดงานจริงๆเดี๋ยวนี้หลายๆตึกอะค่ะหลายๆสำนักงานเขาก็จะมีห้องที่เป็นเหมือนห้องเธียเตอร์ที่เอาไว้จัดเหมือนทาวน์ฮอลล์พนักงานจัดอีเวนต์เสวนาหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่เขาก็จะมีกันเอาง่ายๆมันเหมือนห้องประชุมแต่เป็นห้องประชุมที่ใหญ่
บางทีเขาเรียกอะไรนะออดิทอเรียมหรืออะไรแบบนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หลายๆตึกก็มีเพราะเชื่อว่าคงไม่ได้เอาไว้นั่งดูหนังมันจะตลกมากถ้าไปทำโรงหนังจริงๆเนี่ยอันนี้มันจะตลกมากถ้าเอาไว้นั่งดูหนังอันนี้คือโดนจะดูหนังไปทำไมอย่างเงี้ยประชาชนที่จ่ายภาษีไปมีสิทธิ์สาบส่งได้เลยนะคะถ้าทำไว้ดูหนังเนี่ยนะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยตามแบบที่ทาง CSILA เขาไปตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าสตงเนี่ยอาคารแห่งใหม่ที่ว่าพังถล่มเนี่ยฮะสั่งจัดซื้อ403ตัวนะครับแบบโดม298ตัวนะฮะตัวหนึ่งก็คูณ 28,050 บาทเข้าไปนะครับแบบหัวกระสุนตามรูปแบบนะฮะ105ตัวหนึ่งก็ 25,500 บาททั้งที่กล้องทั้ง2แบบความละเอียด2 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะคือถ้าตามท้องตลาดทั่วไปหลักพันน้องมิ้นค่าติดตั้งระบบอะไรต่างๆเนี่ยลายเส้นประมาณ3 ล้านยิ่งซื้อแล้วต้องได้ส่วนลดเยอะอยู่แล้วนะฮะคือมันจะแพงไปไหนเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเอาตรงๆคือมันไม่ได้แพงแล้วนะหลักร้อยหลักพันก็มีค่ะเมื่อก่อนเขาจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าไม่รวมระบบนะระบบมันก็ไม่ได้ว่าแพงมหาโหดอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะแต่คือนี่ตัวละ 28,000กับตัวละ 25,000ไม่ไอราคาก็เรื่องนึงแต่แค่งงไอเรื่องราคาจริงกับส่วนราคาจ่ายจัดซื้อจัดจ้างเฉยๆว่ามันยังไงนะมันราคามันทำไมต่างกันเยอะขนาดนั้นต่างกันหลายหลักนะคะไม่ได้ต่างกันหลายบาทด้วยหลายหลักนะอันนี้ในแบบที่เขาจะจัดซื้อนะไม่รู้ว่าซื้อจ่ายเงินซื้อหรือว่ามันมัดจำอะไรไปหรือยังนะหรือว่าเป็นแค่แบบที่ว่าจะจัดซื้อนะ好的，我们看完了整段这个视频啊，我把耳机挂好。哎呀，感觉还是很受震动的。你看这个事儿，真的没有说的那么简单啊。我前面视频也讲过，我说这个在钢筋那一期里边，我记得我说这个建筑物倒塌呀，不太可能只是钢筋的问题。当时是找出2种钢筋啊，就是那个新科源的是有问题的，包括设计啊、装机啊各方面可能都有问题。那现在看出来了。监理本身就有大问题，这个监理啊完全是形同虚设，而且这个项目的公司也根本是一个临时的皮包公司，就为了弄这个项目，他到了村里边已经找不到人了，是吧？所以特别是监理啊，就是完全的流于形式，在泰国这让我也是很震惊的啊。那当然对国内的这个监理啊，在中国大陆的监理我还是比较熟悉的，加拿大的监理呢我也了解一些。那么无论是 QA 也好啊，或者监理也好，实际上责任是很大的，是吧？那泰国呀是有比较严格的这个监理的怎么说准入吧，或者授权和监管规定的，所以这里边就出现什么呢？一位85岁的老工程师啊，被人冒名，他自称啊，他说我不是被人冒名的，我已经20年没干过活了，有人用他的名义在上面签名。所以这个事儿就是，而且呢，就是泰国是应该有个工程师法啊，就是 Engineering Act 啊，应该是有这么一个法律，它严格规范了这个工程师职业它的服务范围。还有一个呢，就是工程师协会在专业监管的事儿。而且呢，这里边呢还有建筑控制法，泰国有一个建筑控制法呀，也规定，就是说监理人员啊，这个是有比较相当大的责任来完成自己的这个履行自己的工作的，所以一旦获得这个很多的这个资质之后啊，是终身的。所以呢，就有人利用这位85岁的叫松吉亚特出桑索是吧？是什么呢？就这位老工程师的名字被人冒用了，他自称被人冒用了。那么泰国的相关部门呢说，我们还得调查，那不能说他被冒用了就被冒用了，万一是他真签了呢？我觉得这个事儿啊很简单啊，很容易水落石出的，因为这个人在过去一直住在另外一个地方，其实你不看签名，你就看他日常的行动，他有没有到这个现场的，可能就知道了。因为大家知道现在电子签名啊，不说 PS 了，做个涂层往图纸上一盖就成你的签名了。那这个签名你要核实的话，那肯定和原来一模一样的，是吧？所以得确定是不是他主动的到了项目所在地去签的名，不然的话呢，他铁定是被人冒用了。所以这里边啊，这个泰国审计署大楼倒塌呀，有签名被伪造，监理公司存在问题，而且这个设计公司大家看到了吗？500万泰铢、800万泰铢，就能设计这个审计署的大楼，所以他们这个招标，我觉得也极度不严肃。那当然，这里边更多的可能是
建造的问题。那现在就是说没有出调查结果之前啊，那么很多朋友呢可能都有自己的看法。我在之前就说呀，最后的结果呢可能不一定让你满意，不一定有就是明确的这个调查结果啊，但是呢我们还试图啊以极大的善意来相信泰国的这个调查这个 DEI 吧叫能够进行下去。因为无论是文件造假还是这种比较可疑的公司结构是吧，这3家监理公司就是非常小，还有预算问题，还有这里边提到呢，这个楼里边有很奢侈的设施，包括电影院的大厅啊，而且闭路摄像头是极其贵的，市场价格都5到10倍，所以他们会加快调查，包括这个建筑设计里边呢有电梯井啊，有过重大的设计改变，所以这里边都有很多疑点，所以这些都指向了严重的腐败和怎么说呢，这个监管失灵的问题。看来啊这个事儿啊是普遍性的只是在不同国家存在的范围和广度不同那当然让我们觉得更讽刺的是审计署你本来是应该监督是吧政府的财政透明这个以及反腐败的这么个机构，但是它自身建筑项目就出现了这么多的，这还是刚开始调查出现的违规行为。所以这个叫特别调查部DSI 是吧，已经把这个事作为特殊案件继续调查。所以我们关于泰国审计署的这个消息我们会持续关注。那当然到现在为止呢，倒塌的泰国审计署大楼已经过去3周了，已经发现了40名死者，那可能还有接近40名以上被掩埋着。那泰国呢具有这个最近的天气有很大的降雨量，所以整个现场情况还是比较恶劣的当然很多家属可能已经等不及了，在现场等的话可能已经精疲力尽了。所以我们希望泰国的这个审计署的调查尽快出结果谢谢大家收看，我们下次再见，拜拜。